สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ Gold Silver Rubber Insights and Trading Techniques from Global Experience นะครับก็มาแชร์มุมมองโอกาสในการลงทุนดีๆพร้อมๆกันเลยนะครับจากวิทยากรที่มาจากต่างประเทศในหัวข้อที่หลายท่านผมว่าน่าสนใจกันอยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนในทองคำโลหะเงินและยางพาราด้วยนะครับกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขพิธีกรด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจากไทยรัฐทีวีช่อง32และทีเอ็นช่อง16รวมไปถึง Facebook Fanpage ถามอีกกับอีกด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการสัมมนาเติมความรู้ดีๆกันเนี่ยนะฮะผมขออนุญาตแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าหลักสูตรนี้นอกเหนือจากการที่ทุกท่านจะได้รับความรู้แล้วท่านยังได้รับวุฒิบัตรด้วยนะครับแต่ว่ามีกฎกติกาสักเล็กน้อยนะครับเงื่อนไขแรกท่านจำเป็นจะต้องมีการเช็คอินด้วยนะครับโดยการเช็คอินนี่นะครับขอให้ทุกท่านนั้นทำก่อนที่จะเข้าร่วมอบรมนะครับหรือทำนับจากนี้ไปจนถึงในช่วงเวลา30นาทีหลังจากที่เริ่มบรรยายแล้วก็ได้นะครับเพียงแค่ทุกท่านนั้นสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณเวลานี้เลยนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือของ iPhone อันนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับเปิดไปที่กล้องก็ได้ฮะแล้วก็สแกน QR Code มันก็จะเด้งไปเองเลยแต่ถ้าว่าเป็นทางฝั่งของ Android อาจจะต้องมีแอปพลิเคชันหรือเข้าไปทาง LINE ก็ได้นะตรงช่องที่เขียนว่าสแกน QR Code นะครับก็สามารถเข้าไปเช็คอินกันได้นะครับและกติกาอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือจะต้องทำแบบประเมินหลังการอบรมด้วยนะครับกติกาง่ายมากแค่2ข้อแต่ท่านไหนถ้าบอกว่าไม่ถนัด QR Code ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทางทีมงานเองก็ได้มีการจัดส่งนะครับ SMS ให้กับทางด้านของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วนะครับและงานสัมมนาวันนี้ครับถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีมากๆระหว่างทางด้านของ TSI และ TFEX ครับที่มีการจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการแบ่งปันมุมมองแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการเทรดสินค้าทั้ง Gold Silver แล้วก็ Rubber นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับทุกท่านสำหรับการเทรดรวมไปถึงการให้คำแนะนำดีๆในการเทรดสินค้าเหล่านี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่น่าตื่นเต้นเลยนะฮะน้องใหม่ไฟแรงมากๆเลยนะครับคือ Silver Online Futures และ Japanese Rubber Futures ที่ตอนนี้ครับทางฝั่งของ TFEX กำลังจะเปิดให้การซื้อขายเร็วๆนี้นะครับอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับและเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมขอนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การบรรยายพิเศษในวันนี้ครับโดยเราได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณดาวอง Chief Investment Officer ALA Advisors นะครับซึ่งถือว่าเป็นวิทยากรมากประสบการณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาดนี้มายาวนานกว่า30ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางด้านของคุณดาวองก็ให้เกียรติมาบรรยายทั้ง2หัวข้อนะฮะสำหรับหัวข้อแรกในวันนี้คือ The Opportunity Unraveled in Rubber Commodity TFEX Japanese Rubber Futures นะครับซึ่งวิทยากรของเราตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญรับชมพร้อมๆกันครับ Hi, Mr. Dawong. Thank you for joining us today. Yes, hello everybody. Right. Very nice to meet you. Very nice to meet you and very nice to talking to you right now. So could you please start on the rubber market fundamentals of that? Sure. Okay, first of all, let me thank the moderator, Mr. Ek, and thank you to TFEX for the invitation. Sawadee krap to everyone. And yes, today is a very special day because I'm going to spend about 1 hour or so. And I want to share with the audience a very exponential opportunity in a new rubber futures product that is going to be traded in TFEX very soon. Ek, please. ครับซึ่งทางด้านของคุณดาวองนะครับก็ได้เกริ่นนะครับว่าทางด้านของการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับแล้วเขาก็จะมาเล่าให้ฟัง1ชั่วโมงเต็มๆจริงๆก็รวมในช่วงเวลาของการแปลของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบรีฟแบบสั้นๆนะในขณะที่ทางด้านของคุณดาวองจะค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นนะครับถึงโอกาสในการลงทุนในตลาดยางนะครับซึ่งก็ตอนนี้เขาก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมรับฟังกันแล้วก็ขอบคุณทางตลาด TFEX ด้วยนะครับที่ได้มีการนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ตัว Japanese Rubber Futures ด้วยนะครับ so please go on. Well, first of all, risk disclosure and disclaimer is a must. As usual, we want to let everybody know that this is for education, and after the talk, if you've got interest, please do a lot of self-study and research into it. Okay, and today's topic, I will cover briefly on these 5 major points. Number 1 is on the market fundamentals on rubber and dollar together, all right, the correlations. And secondly, the macro factors. The third one is the TOCOM RSS3
rubber versus the new TFX JFR rubber futures? And fourth, how are we going to take note of the hedging opportunity? And last but not least, an outlook at the rubber market. Egg, please. ครับคุณดาวองก็แนะนำนะครับให้อ่านตัว disclaimer ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นเนื้อหาสำหรับการศึกษาการพูดคุยกันเท่านั้นนะครับแล้วสำหรับตัวท็อปิกในวันนี้จะแบ่งซอยย่อยเป็น5หัวข้อย่อยๆนะครับหัวข้อแรกที่เราจะคุยกันคือทางด้านของตัวพื้นฐานเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนซึ่งคุณดาวองเขาไม่ได้จับความสัมพันธ์อันนี้น่าสนใจมากนะครับระหว่างตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกับทางด้านของตัวราคายางนะครับเดี๋ยวจะมาติดตามกันนะครับประเด็นที่2คือเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคายางในภาพใหญ่ๆนั้นในภาพแมคโครเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับส่วนประเด็นหัวข้อที่3นะครับก็เปรียบเทียบกันให้เห็นภาพเลยระหว่างทางด้านของตัวโทคอมนะซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีการซื้อขายยางแผ่นรมควันชั้น3เนี่ยที่ถือว่ามีสภาพคล่องที่สูงมากๆตลาดหนึ่งของโลกเลยนะครับเปรียบเทียบกับตัวทางด้านของตัว Japanese Rubber Futures ที่กำลังจะ launch ในบ้านเราเนี่ยนะครับหัวข้อที่4ครับโอกาสในการลงทุนรวมถึงในเรื่องของการทำ Hedging นั้นจะเป็นอย่างไรและข้อที่5นะฮะหัวข้อที่5ก็คือ Outlook ครับเราจะมองแนวโน้มของตลาดราคายางด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ทุกท่านนะครับได้เห็นแนวโน้มแล้วก็จะได้ลงทุนได้อย่างมีความสุขแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะครับ Please go on. Okay, and the show starts now. This is the first slide I'm going to show to all of you and share with all of you. If you take a look back, okay, at least onto the last 20 or 30 years and do a research on the dollar index trend versus the rubber, we have always find a correlation that the rubber and the dollar move inversely to each other. Okay, what I meant is when dollar becomes strong, rubber prices will become weak. When dollar recedes and devalue, rubber prices will increase gradually. Take a look at this chart, which I have actually extracted here. This is one very classic example, okay, sometime in the early 2011, when the dollar index value went down below 80 points. It was trading at about 78. That was the time when rubber prices was trading at a historical high, and that was $5.70 per kg in US dollars. And follow that, dollar has been increasing in value and recovering after 2011 due to the tapering of the Federal Reserve in US. And when dollar becomes stronger and stronger over the last few years, we have seen the rubber prices actually gradually slowing down and receding in prices for the last about 7 to 8 years. 8, please. Alright นะครับเขาบอกว่าโชว์ไทม์นะฮะถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะมาเกาะติดเรื่องของความรู้ในการลงทุนดีๆนะฮะประเด็นแรกครับเรื่องของ Market Fundamentals ปัจจัยพื้นฐานเลยเขาไปจับความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างตัวดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับก็ค่าเงินดอลลาร์นี่แหละนะเปรียบเทียบกับทางฝั่งของราคายางถ้าสรุปเอาแบบสั้นๆเลยนะสำหรับตัวทิศทางแนวโน้มถ้าก็ย้อนกลับไปดู 20-30 ปีที่ผ่านมาตามชาร์ตเลยนะครับสิ่งที่เราเห็นคือทิศทางมันมักจะสวนทางกันนะครับเมื่อไรก็ตามที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่านะครับก็จะทำให้ตัวสำหรับตัวราคายางนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปนะครับเมื่อไรก็ตามที่ทางฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าทิศทางของราคายางก็จะปรับตัวลดลงมานะครับสวนทางกันนะครับซึ่งสิ่งที่เราเห็นคือในช่วงปี 2011 เนี่ยเห็นไหมฮะตรงที่คุณดาวหม่องเขาวงกลมเอาไว้นะครับตรงกลางปี 2011 สิ่งที่เราเห็นคือตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะฮะมาอยู่ที่ระดับ80นะครับต่ำกว่า80ก็คืออยู่แถวๆประมาณสัก70นะครับ78นะครับซึ่งตรงจุดนั้นเองเป็นจุดที่ราคายางนะครับเทรดราคาที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนี่เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นภาพความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไปสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นภาพสิ่งที่เราเห็นก็คือตัวค่าเงินดอลลาร์เริ่มกระดึบขึ้นมานะครับเริ่มปรับตัวสูงขึ้นมาเหตุผลส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางฝั่งของเฟดนะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้มาตรการนะครับเป็นแบบ tapering นะก็จำกันได้คือในช่วงหลังจากที่ในช่วงปี 2008-2009 จริงๆเขาใช้มาตรการ QE อัดเข้ามาใช่ไหมครับแล้วเศรษฐกิจของอเมริกาเริ่มที่จะดีขึ้นพอเศรษฐกิจของอเมริกาเริ่มดีขึ้นเขาก็เริ่มที่จะมีการถอนมาตรการ QE พอในช่วงที่มีการถอนตรงนี้แหละครับที่ทำให้ตัวราคายางเป็นไงครับสารวันเตี้ยลงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นในช่วง 2-3 ปีล่าสุดทิศทางเริ่มที่จะกลับข้างละค่าเงินดอลลาร์เริ่มที่จะปรับตัวลงมาราคายางเริ่มกระดึบขึ้นมาแทนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่อยากจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าในเรื่องของการคาดการณ์ทิศทางของราคายางหนึ่งในตัวดัชนีชี้วัดที่เราดูได้ก็คือค่าเงินดอลลาร์นั่นเองครับซึ่งสวนทางกัน please go on Okay, so today's lesson 1 is very important. First of all, we are going to do a study and make a forecast
will dollar become stronger in the next 3 years, or dollar will start to weaken and recede in the next 3 years. And from the dollar movement, we are able to gauge and estimate where the rubber pricing will be going. So you have to stay tuned with us until the end of this session. Egg, please. ครับคุณดาวองพูดน่าสนใจมากๆเลยนะครับสิ่งที่เราจะมีการวิเคราะห์กันสำหรับตัวเซสชันนี้นะครับก็คือว่าอีก3 ปีนับจากนี้ไปค่าเงินดอลลาร์ทิศทางจะเป็นอย่างไรจะแข็งค่าหรือเปล่านะครับหรือว่าจะอ่อนค่าลงมานั่นคือสิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้รับเป็น Key Takeaway ของวันนี้ด้วยนะครับแต่อย่างน้อยๆคือตอนนี้เรายึดหลักได้ละนะครับยึดหลักว่าตัวค่าเงินดอลลาร์กับราคายางมักจะเคลื่อนที่สวนทางกันนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวรอดูนะครับว่า3 ปีนับจากนี้ไปเทรนด์จะเป็นอย่างไรนะครับ Please go on. Okay, so first of all, let's take a look at the world macro factors. All right, then from there we can estimate where the dollar trend will be going. And first of all, we all know that this year 2020, the whole world has been affected by COVID-19. All right, and the pandemic crisis has been spreading over the world, which caused an economic recession. And we foresee this recession will continue to move into next year 2021. Then second very important factor is we are expecting the US election, all right, which is going to happen on the 3rd of November, and that is next week to come, all right, next week, sometime middle next week. And we already foresee that regardless Biden or Trump wins the election, probably after the election moving over the year end to next year, in order for US economy to revive and to expedite the export of American products, US dollar has to be weakened. All right, that's point number 2. And of course, if we talk about US military dispute in Taiwan, in South China Sea, or in any part of the Middle East that will erupt, that will actually put a spike onto the dollar. So at the end of the day, we have to measure, all right, which are the important factors that will put dollar on a weaker trend, or is there any factor that will make dollar trend stronger? Egg, please. สำหรับภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณดาวองเนี่ยก็พยายามจะทำให้เราเห็นนะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เข้ามากระทบในภาพของแมคโครนะครับในภาพใหญ่ๆนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของคุณดาวองก็ยกตัวอย่างอยู่ประมาณสัก3 ประเด็น3 ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกเป็นเรื่องของโควิด -19 นะฮะไอ้เจ้าตัวไวรัสตัวจิ๋วๆเนี่ยนะฮะมันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งโลกตั้งแต่ปีนี้ละใช่ไหมฮะตั้งแต่ปี 2020 แล้วภาพจะเกิดขึ้นในช่วงปี 2021 ในปีหน้าต่อไปด้วยนะครับตรงนี้จะอยู่กับเราต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสร้างแรงกระเพื่อมอย่างแน่นอนอย่างที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันคือสัปดาห์หน้านะครับคือวันที่3 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศสหรัฐอเมริกาแม้ว่าจะเป็นใครก็ตามนะที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณโจไบเดนซึ่งตอนนี้คะแนนนิยมของเขากำลังมาอยู่ใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นท่านเดิมคือทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะพี่ทรัมป์ของเรานี่แหละนะครับต่อให้ใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาเขาจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อาจต้องใช้เวลาเป็นปีซะด้วยซ้ำนะครับนอกเหนือจากนี้กว่าจะทำให้ตัวสินค้าในการส่งออกของสหรัฐอเมริกากลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับตรงปัจจัยนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าได้อีกหนึ่งปัจจัยนะฮะก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางทหารครับตอนนี้อย่างที่เราติดตามข่าวกันก็จะเห็นว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองก็จะมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งในระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของทะเลจีนใต้เขาก็ฮึ่มๆกันอยู่เลยใช่ไหมครับระหว่างทางฝั่งของจีนกับสหรัฐอเมริการวมไปถึงทางด้านของไต้หวันด้วยเนี่ยทางฝั่งของจีนเขาก็มีการโต้กลับมาบ้างในบางส่วนแล้วนะบอกว่านะครับอย่าเพิ่งมายุ่งนะเพราะไต้หวันเองนะก็อยู่ภายใต้อะไรการปกครองของเขาอันนั้นว่ากันนะเพียงแต่ว่าพอยต์ก็คือว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับหลายๆประเทศมันจะส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์อย่างแน่นอนอันนี้3 ปัจจัยแรกนะครับที่เราจะพูดคุยกันทีนี้เดี๋ยวจะมีอีก 3-4 ปัจจัยนะครับ please go on คุณดาวอง Sure. Well, let us come to another part of studying the macro. As I mentioned earlier, we are foreseeing year 2021, which is 3 months from now. We are moving into a global recession due to the impact on the COVID-19 on a global basis. All right. In fact, now we are actually seeing a lot of recession in many industries, but going to next year, we are going to see more hardcore failures and also a lot of economic slowdown in a lot of industries, including tourism, airlines, all the huge retail stores, car rentals, hospitality, which I mean the hotel lines, the shipping freight, and all the huge
F&B, or we call it food and beverages outlet. Global debt will be on the rise. One example is this. US has actually continued to print more US dollar in order to support the crisis. And likewise to the ECB, or we call the European Central Bank. Now the only way is for them to survive is to continue print more money to support the economy. But by doing that, they will have more budget deficit. So moving into the year 2021, we are going to see more debt arises from Euro-M regions, which is the Euro currencies, UK, and as well as including the American economy. So there is a huge, or we call the sovereign debt, which is going to resurge again, all right? So on the overall industries, we are looking at recession, everything will slow down. But listen to this. Rubber may be excluded in this because what we are looking at this is we have actually identified a rise in the global demand for latex, which is used to make gloves. All right. We all know that nitrile gloves has been on a very huge demand for the last 6 months, especially in the European zones. Okay, European governments have actually mandated that all civil services and F&B and general outlets, all the workers have to wear gloves every day. But nitrile gloves, although does not include latex, it includes only on synthetic rubber, but nitrile gloves are expensive and the demand is getting higher. So eventually, the latex glove will still come into replacement, which is the reason why over the last 6 months, we have seen 2 reasons why rubber prices have been going up. Number 1 is the supply cut on a global basis. Number 2 is actually a gradual increasing demand in the latex glove. Egg, please. โอเคนะฮะอันนี้อีก 3-4 ปัจจัยผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ global recession นะครับหรือว่าภาวะเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั้งโลกนะครับในปี 2021 แล้วมันก็คงจะต่อเนื่องกันไปด้วยเพราะว่าเป็นผลพวงจากโควิด -19 ใช่ไหมครับทีนี้สิ่งที่เราติดตามกันต่อคือในหลายเซกเตอร์อันนี้น่าสนใจมากหลายเซกเตอร์กำลังจะพังนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวสายการบินนะฮะร้านค้าปลีกรถยนต์นะครับการเช่ารถนะฮะโรงแรมนะหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรือนะเครื่องดื่มอาหารต่างๆได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับนั่นคือมุมหนึ่งนะแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือทางฝั่งของธนาคารกลางทั่วทุกมุมโลกนะครับเขาจะยอมได้ไหมเขาก็คงไม่ยอมใช่ไหมครับเขาก็มีการอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเยอะแยะมากมายพิมพ์เงินว่างั้นเถอะนะฮะอเมริกาเริ่มก่อนนะครับเฟดนะครับก็มีการพิมพ์ออกมาเป็นว่าเล่นเลยในเดียวกันทางฝั่งของ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปก็มีการพิมพ์เงินออกมาเพื่อเป็นการประคับประคองนะฮะเพื่อที่จะทำให้ตัวเศรษฐกิจนั้นไม่ได้มีการย่ำแย่ไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเลขที่ผมมีเนี่ยคือ258ล้านล้านเหรียญสหรัฐในช่วงไตรมาสที่1นะแล้วก็คิดเป็นอัตราส่วนต่อตัวเลข GDP คือ 331% ต่อตัวเลข GDP อันนี้คือไตรมาสแรกอย่าลืมนะครับไตรมาสที่2มีการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องติดตามกันเรื่องของภาวะหนี้สาธารณะของแต่ละประเทศก็คงจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเยอะอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้จุดที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือทางฝั่งของยางอุตสาหกรรมยางตัวนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นนะถามว่าเพราะอะไรครับตอนนี้เราเริ่มเห็นละตัวซัพพลายนะครับค่อนข้างจะขาดแคลนเมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของดีมานด์หรือว่าความต้องการเพราะอะไรครับเพราะในช่วงที่เรากำลังเผชิญกับภาวะโรคระบาดโควิด -19 นะครับความต้องการในการใช้ถุงมือยางเป็นไงครับโอ้โหเพิ่มสูงมากขึ้นหรือแม้กระทั่งดูหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเราหุ้นน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าตลาดไปก็ได้รับอานิสงส์กันไปด้วยถูกไหมฮะเพราะว่าความต้องการในการใช้ถุงมือเยอะมากในขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของยุโรปนะเขาก็มีข้อกำหนดออกมาเลยนะทางด้านของพนักงานฮะร้านอาหารร้านรวงอะไรต่างๆการที่จะให้บริการกับภาคประชาชนต้องสวมถุงมือตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเร่งนะครับทำให้ความต้องการในการใช้ถุงมือยางนั้นเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นยางธรรมชาติความต้องการก็ยังสูงด้วยนะครับในขณะเดียวกันถุงมือยางแบบในปลายนะครับที่เป็นพวกการสังเคราะห์ต่างๆความนิยมก็ยังคงเพิ่มสูงมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปภาพรวมเศรษฐกิจอาจจะดูแล้วไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความต้องการในยางเนี่ยนะครับยังคงเพิ่มสูงมากขึ้นนั้นก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับอุตสาหกรรมนี้ครับ Please go on. Okay, so to summarize quickly on our lesson 2, which is the study on the outlook of macro factors. All right, in the next 6 months, if we do not see any military dispute in the whole world, all right, we are expecting number 1, US dollar to be weakened, and number 2, rubber demand will continue to increase over the demand of gloves manufacturing. So, which means the next slide I'm going to show you
if rubber prices are going to move up and a lot of volatility in the market, what TFX can actually offer you in the new JRF instrument we call the Japan Rubber Futures. Please. ครับในเบื้องต้นนะครับเท่าที่เราคุยกันมาเนี่ยก็ยังมองนะครับว่าตัวค่าเงินดอลลาร์มีทิศทางของการอ่อนค่าลงไปนะครับแล้วตัวราคายางก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยนะครับราคายางก็คงจะเพิ่มสูงมากขึ้นนะฮะซึ่งสำหรับในสไลด์ถัดไปถ้าคุณดาวบอกก็จะเล่าให้เห็นถึงโอกาสในการลงทุนกับตัว Japanese Rubber Futures นะครับซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะเป็นโอกาสสำหรับพวกเราทุกๆคนครับ Please go on. Sure. Okay, if you take a look at this lesson 3. All right, we all know that today, other than China, okay, putting aside China rubber in Shanghai, Tokam rubber trading in Japan is the largest rubber futures market in the whole Asia, which has got a free movement under a capital free control market. When we talk about free capital control, that means anyone can actually open an account and trade RSS3 rubber futures in Japan, unlike in China. So we know that Tokam rubber has got, first of all, a lot of liquidity, secondly, a lot of volatility, and thirdly, it is very freely and highly traded in Asia among many rubber traders that come from the whole Asia region. Please. ครับเริ่มต้นอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบกับทางฝั่งของโตคอมนะครับโตคอมก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีการซื้อขายตัวยางแผ่นรมควันชั้น3ตัวที่เป็นตลาดฟิวเจอร์นะครับก็ถือว่ามากที่สุดนะครับตลาดหนึ่งของโลกเลยทีเดียวถ้าไม่นับทางฝั่งของจีนนะครับคือแต่ถ้ามองเฉพาะในแง่ของตลาดที่มีความเสรีนะครับไม่ได้มีการแทรกแซงอะไรต่างๆนะครับที่มีการซื้อขายได้ใครก็ตามก็สามารถเปิดบัญชีได้คือตามที่ผมเข้าใจนะครับคือถ้าเป็นตลาดทางฝั่งของจีนเนี่ยจริงๆสภาพคล่องก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเขาจะอนุญาตให้กับทางด้านของคนจีนเนี่ยเปิดบัญชีแล้วก็มีการซื้อขายแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นตลาดโทคอมเนี่ยจะให้ใครก็ได้นะครับบนโลกใบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปเปิดบัญชีซื้อขายกันได้นะครับก็ค่อนข้างจะมีความเสรีเลยทีเดียวทีนี้ประโยชน์ที่ตามมามีอยู่2ข้ออย่างแรกนะครับก็จะมีเรื่องของสภาพคล่องที่สูงเพราะเขามีการเปิดให้กับทุกคนสามารถไปเทรดได้ใช่ไหมฮะอย่างที่2ย่อมมีความผันผวนตามมาด้วยนะครับเพราะว่ามีการซื้อขายกันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับบรรดานักเทรดเดอร์แล้วก็นักลงทุนด้วยนะครับ so please Sure. So what I actually like about this TFX JRF, okay, the new rubber futures is this is a quanto product. What is a quanto product? That means this new TFX rubber will tag along with the specs exactly same as RSS3 in Tokam. And the price are also quoted in Japanese yen. They are moving together, all right? But one thing very good and impressed me a lot last month when I received the invitation from TFX is when I look into the specs, first of all, follow my marker here, okay? If you look at this, it is a cash settlement, okay? That means it is very good for people who want to do an arbitrage or want to do a price diversion hedging, which is very good. Number 2 is when you follow exactly on the Tokam rubber price, the settlement is actually in Thai baht. Okay, so that will effectively eradicate all the FX risk and the currency exposure. And the third advantage is when we look at the time here, all right, the trading hours on this new TFX rubber will effectively breach all the trading hours on Tokam market. You can actually do a comparison on that. Yes, please. โอเคนะครับสำหรับตัวตลาดโทคอมนะครับสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมรีแคปเล็กน้อยนะฮะคือเป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูงใช่ไหมครับแล้วก็มีความผันผวนทีนี้มาดูตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือตัว Japanese Rubber Futures นะครับหรือว่า JRF เนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ไปอ้างอิงนะครับกับ underlying asset นะครับก็คือไปอ้างอิงกับตัวราคายางแผ่นรมควันชั้น3นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับฝาแฝดอันนี้ผมพูดให้เข้าใจง่ายๆนะมันคล้ายๆกับฝาแฝดกับทางฝั่งของโตคอมเลยนะเพราะว่ามันล้อกันไปนะครับสเปคไส้ในมันจะมีหลายๆส่วนที่เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างแต่ว่าโดยภาพรวมตัวราคาเนี่ยนะครับมันจะล้อกันไปเลยนะครับถ้าโตคอมไปบวกนะครับทางฝั่งของตัว Japanese Rubber Futures ในบ้านเราก็จะบวกตามไปด้วยนะครับมันก็ล้อกันไปแบบนี้นะครับและสิ่งที่ทางด้านของคุณดาวองเขาบอกว่าโอ้โหสุดจะประทับใจมากนะครับประทับใจสุดๆเลยสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ในบ้านเรานะครับก็คือในแง่ของตัวสเปคด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับการทำ cash settlement นะครับที่จะต้องมีการตัวสำหรับการชำระเงินส่วนต่างวิธีในการส่งมอบเนี่ยนะครับมันเป็นการชำระราคาแบบเงินสดนะ
แล้วก็หน่วยเนี่ยมันเป็นแบบบาทเลยนะครับซึ่งมันจะต่างจากทางฝั่งของตัวโทคอมเขาเป็นแบบ physical delivery อ่ะเขาจะต้องมีการส่งมอบด้วยนะครับแต่ว่าบ้านเราไม่ต้องนะครับเป็นแบบ cash settlement นะครับชำระราคาเป็นเงินสดและเป็นเงินบาทด้วยนะครับนอกจากนี้ถ้าไปดูสเปคของเขานะครับมันก็จะมีเรื่องของความสามารถในการที่จะทำ arbitrage ได้ด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าถ้าสินค้ามันเป็นสินค้าตัวเดียวกันถ้าราคามันไม่เท่ากันใน2ตลาดเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดกลยุทธ์ใหม่ก็คือกลยุทธ์ในการทำ arbitrage นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนในบ้านเรานะครับถ้าว่าเรามองเห็นว่าราคาทำไมตลาดถูกค่อมไปเท่านี้ราคาบ้านเราทำไมมันยังไม่ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำ arbitrage ตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นโอกาสสำหรับพวกเราด้วยนะครับ so please go on. Sure. Well, the next slide, I'm going to show you what are the difference and why is it good to trade on the new TFX JRF. All right, if you look at the timing here, just now I just mentioned, well, this is all adjusted to Bangkok time, okay, on the Tokkom rubber trading hours, all right, on the Bangkok time morning 7 o'clock to afternoon 1:15, and they will open in the T+1 session. We call the next day session from 2:30 Bangkok time until 5 o'clock. But however, if you look at the TFX time, these trading hours in the Bangkok time were effectively breached on this gap, okay, and that actually will give rise to a lot of hedging opportunity for all the traders that have been trading in Tokkom to come to TFX. So this is the reason why I foresee that this new TFX JRF market will have a lot of liquidity and volatility, which will give a lot of opportunity to speculators. Please. ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับมี1ประเด็นแล้วก็เชื่อมมาที่สไลด์นี้ด้วยนะครับก็คือเรื่องของเวลาในการซื้อขายด้วยนะฮะก็จะเห็นว่าถ้าเป็นทางฝั่งของตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการซื้อขายอยู่2ช่วงเวลานะครับก็คือไอ้ตัวแท่งสีฟ้าข้างบนนะครับก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันกับไอ้สีฟ้าฝั่งขวามือนะฮะอันคือช่วงเวลากลางคืนของทางด้านของตลาดญี่ปุ่นนะครับแต่ทีเนี้ยในตลาดในบ้านเรานะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือมันคล่อมกันอยู่เห็นในสีเขียวใช่ไหมฮะที่เรามีการซื้อขายกันไปตั้งแต่ 9:15 ที่เป็นช่วง pre-open นะครับแล้วก็ลากยาวกันไปจนถึงเวลาประมาณ 16:55 นาทีนะครับหรือ 5:55 นาทีเนี่ยนะครับจะเห็นว่าไอ้แท่งเขียวๆเนี่ยมันคล่อมอยู่นะมันคล่อมกับตลาดทางฝั่งของโตคอมนะครับความหมายก็คือว่าทางด้านของตลาดของเราเนี่ยนะครับที่เป็น TFX สำหรับตัว JRF เนี่ยสภาพคล่องก็จะมีแน่นอนแล้วก็จะเป็นโอกาสแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ้ตรงกลางนะครับเห็นไหมฮะไอ้ตรงกลางที่บ้านเราเนี่ยเปิดการซื้อขายแต่ว่าตลาดญี่ปุ่นนั้นเป็นช่องโหว่อยู่นะครับตรงเนี้ยมันจะมีประเด็นอยู่เล็กน้อยนะครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สภาพคล่องในการซื้อขายณเวลานั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายนักนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองโดยภาพรวมจะเห็นว่าเวลาในการซื้อขายของตลาด TFX เนี่ย 84% เลยนะมันโอเวอร์แลปนะครับกับทางฝั่งของตลาดโทคอมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของสภาพคล่องการซื้อขายก็น่าจะมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ so please. Well, the next thing I'm going to talk about is for those people who want to hedge, I'm going to show you a very simple calculation. What is the ratio of hedging? If you look at the tick value here, right, follow my cursor, tick value. In the Tokkom RSS rubber, every one tick movement is 0.1 yen. And the contract size is 0.1 times 5,000 ton, okay, sorry, by times 5,000 kg, 5 ton, and every one tick value is 500 yen. That is for the Tokkom rubber instrument. For the TFX new Japan rubber futures contract, all right, the movement is also 0.1 yen, but every one tick is 300 baht. So when 300 baht times 0.1, the value is 30 baht, and that converts to 101 yen. All right, in terms of yen, it's 101. So if you compare, all right, we call every 5 contracts of the new TFX JRF contract is equivalent to 1 Tokkom RSS contract. So the ratio is 1:5. All right. For those people who want to hedge, you just remember every 1 contract in Tokkom is equivalent to 5 contracts in TFX. And after this slide, I'm going to show you some trade example how you can effectively hedge your trade. Hey, please. Okay, thank you. ทีนี้ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วจะนำไปสู่เรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนในตลาดนี้ได้ด้วยนะครับคืออยากจะให้เปรียบเทียบให้เห็นระหว่างทางด้านของโตคอมนะครับกับตัว TFX อันนี้ผมเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสนกันนะ
ถ้าเป็นทางฝั่งของตลาดโทคอมนะครับวันติ๊ก1ติ๊กของเขาเนี่ยก็คือ 0.1 เยนนะครับแต่ว่าตัวขนาดไซส์ของเขาเนี่ยนะครับมันคือ5ตันนะ5ตันคือ 5,000 กิโลใช่ไหมครับงั้นคูณกัน1 contract ตัวมูลค่ามันคือ500 เยนแต่ในบ้านเราเนี่ยมันจะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับโอเค1ติ๊กเนี่ยยังเหมือนกันนะครับก็คือ 0.1 เยนต่อกิโลกรัมอันนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไอตัวมูลค่าของเราเนี่ยนะครับไอตัว1ติ๊กนะครับหรือว่าช่วงราคาในการซื้อขายขั้นต่ำนะครับมันเท่ากับ30 บาทนะครับถูกไหมฮะพอมันคูณกันมันเท่ากับ30 บาทหรือถ้าคิดเป็นเงินเยนแล้วเปรียบเทียบกันเอาให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าขนาดของตัวผลิตภัณฑ์ของที่เฟด JRF เนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับทางฝั่งโตคอมเนี่ยฮะของเราเนี่ยเล็กกว่าเขา5 เท่าอันนี้จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับคือสัดส่วนมันคือ1:5นะครับบ้านเราต้อง5สัญญานะครับถึงจะเข้ากับทางด้านของโตคอม1สัญญาอันนี้เอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับตัวนี้สำคัญยังไงสำคัญมากสำหรับการทำกลยุทธ์แบบ Hedging เพราะตอนที่เราจะทำ Hedging นะครับเราต้องคำนวณดีๆนะแล้วอย่าลืมด้วยนะครับว่าไซส์ขนาดมันไม่เท่ากันนะสมมุติว่าเราอยากจะ Hedge ทางด้านของตัวคอม1สัญญาก็อย่าลืมนะครับมา Hedge สัญญาในบ้านเรา5สัญญานะครับอันนี้จะได้เข้าใจกันเดี๋ยวเขาจะมีตัวอย่างให้เราเห็นด้วยจะได้เข้าใจเห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ so please Sure. Okay, let us do some trade example here. First of all, okay, this is the first trade sample. On step 1, on Monday, for example, if a trader bought in 5 lots, we call long 5 lots of JRF at a price of 195.5 yen. And 2 days later, on Wednesday, the same trader sold off the 5 lots at 200 yen. So what is the P&L results? There's a total of a profit made from 4.5 yen times 5 lot times per tick of 300 baht. So your profit is 6,750 baht. This is a very simple trade sample. Please. ครับมาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับสำหรับเทคนิคในการที่จะทำกำไรในการลงทุนในตัว JRF นะครับหรือว่าในตลาด TFX นั่นเองนะครับสเต็ปแรกนะครับสมมุติเลยเช้าวันจันทร์เราบอกว่าอารมณ์ดีมากเราเช้าวันนี้อยากจะลงทุนนะครับอารมณ์ดีสุดๆเลยเราเปิดลองครับเพราะเราคิดว่าทางด้านของราคายางน่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะฮะแล้วก็เปิดลองไป5ล็อตก็คือ5สัญญานะครับเราเปิดไปที่ราคา 195.5 เยนผมลืมบอกไปนะครับเวลาการโค้ดของเขาเนี่ยนะครับหน่วยเนี่ยจะเป็นตัวหน่วยเยนเลยนะฮะสมมุติเช้าวันจันทร์อารมณ์ดีนะครับเปิดลองโพซิชันไปที่ราคา 195.5 เยน5ล็อตก็คือ5สัญญาสเต็ปที่2เราบอกว่าก็ราคามันพุ่งสูงขึ้นไปนะครับกลายเป็น200เยนเพราะฉะนั้นเราปิดโพซิชันไปเลยนะก็คือเรามีการปิดโพซิชันกันไปปรากฏว่าเวลาที่คิดกำไรเป็นไงครับก็มันขึ้นราคากลายเป็น200เยนใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเราทำกำไรได้ก็คือเอา200ลบกับ 195.5 เท่าไหร่ครับก็คือ 4.5 เยนนะครับ 4.5 เยนเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเราซื้อไปเท่าไหร่ครับซื้อไป5สัญญาก็คูณ5ล็อตตรงกลางนะครับแล้วตัว1สัญญาก็คือ300นะครับเพราะฉะนั้นคูณไปคูณมาก็คือ 6,750 บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าเราจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่2กันครับ so please go on sorry Okay now I'm going to show you a trade sample 2 okay now imagine 2 days later on Friday the same trader short 2 lots in the JRF at 203 yen. That's the price. Okay. And what happened is after 4 days later, which is after the weekend, we're talking about Monday, Tuesday, Wednesday. All right. And the price continued to go up from 203 yen and the market price went up to 213.1. And the same trader actually cut loss by buying back the 2 lots. So what is the end result of the P&L here? So that means there is a total loss of 10.1 yen times 2 lots times 300 baht. So this is a loss of 6,060 Thai baht. Okay, now if you ask me, if this is an outright speculation, when you actually sold at 203, why would you buy back at 213.1? That is very simple. I want to share a very effective risk management here. Read here. Always control your stop loss at not more than 5% range from your entry price. This is my rule for last 30 years in the market. Regardless, you're long in the market or you're short in the market, all right? The maximum when the price go against you at 5%, you have to cut loss if you are the outright trader.
Because if we don't cut loss, that means the floating loss will go further and further. That's the reason why this trade sample shows you that there's a cut loss at 213.1. Please. โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะครับเป็นตัวอย่างขาดทุนนะไอ้เมื่อกี้ตัวอย่างแรกเนี่ยคือเป็นตัวอย่างที่เราทำกำไรได้ใช่ไหมครับทีนี้มาดูทางฝั่งของโอกาสในการขาดทุนบ้างถามว่ามีไหมมีเหมือนกันและต้องย้ำด้วยนะครับสมมติว่าวันศุกร์เราบอกว่าเราคิดว่าทางด้านของราคายางมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงไปสิ่งที่เราทำคืออะไรครับเราก็ไปเปิดช็อตโพซิชันนะฮะที่2สัญญานะครับที่ราคา203เยนนะเพราะเราคิดว่ามันจะลงไงแต่ปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแล้วเปิดมาอีกทีหนึ่ง4วันทำการเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นราคายางกลับเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับกลายเป็น213.1เยนสิ่งที่เราทำคืออะไรครับสิ่งที่เราทำคือตอนนี้เราเริ่มเจ็บปวดแล้วเพราะเราเริ่มขาดทุนแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องมีการcut loss นะครับหรือว่าปิด position กันไปนะครับแล้วก็มีการปิด position นะครับไป2หลอตนะครับเพราะฉะนั้นเราขาดทุนเท่าไหร่วิธีการคำนวณก็คือเอา213.1ลบด้วยต้นทุนของเราก็คือ203สุดท้ายจะออกมาเท่าไหร่ครับคือ 10.1 เยนแล้วเมื่อกี้เราซื้อไป2สัญญาใช่ไหมครับก็คือทางด้านของ2หลอตตรงกลางนะครับแล้วตัว multiplier นะครับหรือว่าตัวคูณตัวขนาดของสัญญาณมันคือ300นะครับก็คูณ300บาทตรงนั้นเข้าไปเท่ากับว่าเราขาดทุน 6,060 บาทนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราทำไมโอกาสในการกำไรเราก็มีนะโอกาสในการที่เราขาดทุนก็มีอยู่เหมือนกันถ้าว่าเราคิดผิดซึ่งฐานะของคุณดาวบองเนี่ยเขาก็ให้ในเรื่องของตัวกฎในการเทรดด้วยนะครับคนไหนที่เป็นนักเทรดเดอร์นะฮะหรือว่าเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยนะฮะเราจะต้องมีกฎเอาไว้อยู่ในใจเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดผิดก็เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเราคิดว่ามันจะลงแต่ตลาดมันดันขึ้นนะครับมันขาดทุนอยู่แล้วสิ่งที่เราจะทำได้คือเราต้องคัดลอสออกไปก่อนนะครับแล้วกฎของคุณดาวหว่องที่ใช้มาตลอดในช่วง30ปีที่ผ่านมาแล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เทรนด์ของราคาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดนะครับเราก็ต้องมีการคัดลอสออกไปและเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นไม่เป็นไปตามที่เราคิดห่างไปประมาณสัก 5% ผิดทาง 5% เอาง่ายๆผิดทาง 5% เราต้องออกแล้วนะเราต้องตัดใจเลยนะครับถ้าเราไม่ออกเนี่ยโอ้โหราคามันจะไหลยาวเลยนะคนไหนที่เคยเป็นนักลงทุนเนี่ยผมว่าเข้าใจหัวอกกันดีนะครับเมื่อไรก็ตามที่เราไม่ยอมคัดลอสเนี่ยมันไหลแล้วหันดูอีกทีไอ้ย่าเราขาดทุนหนักเลยนะถูกไหมฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎที่เขาเอามาใช้นะครับโอเค please go on Sure. Okay, now I'm going to show you on this next slide, okay, a trading activity versus hedging opportunity. Well, first of all, we all know that today TFX JRF is actually trading alongside with Topcom market and the price should be the same. Okay, so the next opportunity that I'm going to show you is how to actually trade on the spread. Okay, what is a spread? When you want to calculate a spread, okay, to effectively calculate arbitrage spread, always use the Topcom pricing minus the TFX pricing. Okay, this is an example here at the bottom. So under the normal situation, the median spread should always be par. That means we call it a zero. Okay, therefore, the opportunity arises when a trader lock in a spread of long and negative spread or short and positive spread. The reason is very simple. Because TFX market will tag along the price movement of Topcom. And Topcom market has got very high volatility, very high liquidity, and it will move very fast. So what we are seeing here is that Topcom market will move first and TFX will always follow. Okay, whether it is following very fast or very slow. So at any one time where market move, there is always a spread, and that is the opportunity. โอเคครับสำหรับหน้านี้นะครับผมว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเอางี้ก่อนครับตัวหลักการก็คือว่าในเมื่อสินค้ามันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับเป็นตัวสินค้าอิงมันเป็นสิ่งเดียวกันราคาเนี่ยมันไม่ควรจะต่างกันนะไม่ว่าจะไปเทรดที่ประเทศไหนก็ตามนะไปเทรดที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นสินค้าเดียวกันมันต้องราคาเดียวกับราคาที่เป็นสินค้าที่เทรดอยู่ในบ้านเราอันนี้คือหลักการก่อนนะครับแต่มันมีประเด็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าตลาดที่โตคอมในทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงมากและมีสภาพคล่องที่สูงมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เคลื่อนไหวเนี่ยครับมันจะเคลื่อนไหวเป็นยังไงฮะค่อนข้างจะเร็วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะมีประเด็นอะไรก็ตามนะครับทวีตออกมาเปี้ยงเดียวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือความผันผวนจะเกิดขึ้นทางฝั่งของตลาดโทคอมก่อนใช่ไหมฮะสมมติราคาขึ้นก็ได้ราคาโทคอมพุ่งสูงขึ้นไปปี๊ดเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางฝั่งของตลาด TFX ราคาก็จะตามถูกไหมฮะเพราะว่าเปรียบเสมือนกับเป็นฝาแฝดสินค้ามันสินค้าเดียวกันน่ะแต่ไอจังหวะเสี้ยววินาทีหรือว่ากี่นาทีไม่รู้แหละนะครับที่ราคา TFX กำลังตามอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนต่างถูกไหมฮะเพราะว่าโทรคอมเข้าไปก่อนทางด้านของ TFX กำลังตามนะครับเพราะฉะนั้นราคามันจะมีส่วนต่างเล็กๆถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆเนี่ยนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะทางด้านของนักลงทุนที่เป็นเทรดเดอร์ที่สายตาว่องไวนะฮะแล้วก็เข้าใจตัวหลักการตรงนี้ดีก็จะเป็นโอกาสนะครับแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอธิบายว่าเวลาที่จะทำ arbitrage นะครับทำ arbitrage เนี่ยถึงต้องใช้ราคาของโทคอมไปลบกับทางด้านของราคาของ TFX เสมอนะครับเพราะโทคอมเขาจะไปก่อนใช่ไหมฮะแล้ว TFX ถึงจะตามนะครับเพราะฉะนั้นตัวหลักการมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็แบ่งเป็น3 scenario 3 กรณีถ้าเป็นตรงกลางอันนี้ก็คือสภาพตลาดโดยทั่วไปนะที่เป็นปกติโดยทั่วไปก็คือเอาไปลบกันนะครับเนี่ยจะเห็นนะครับที่เขาไขว้กันอยู่บนกระดานเนี่ยนะฮะอันนี้ทำตามของเขาเลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสภาวะพานะครับคือมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรแต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งของซ้ายมือนะครับก็เป็นตลาดที่เป็น discount ฝั่งขวามือของท่านนะครับก็คือตลาดพรีเมียมเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันคือโอกาสครับมันเป็นแกปนะฮะซึ่งหลายครั้งเนี่ยนะครับมันแกปตรงนี้มันแค่ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นักลงทุนค่อนข้างจะมีความรู้นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับในการที่เราจะเข้าไปลงทุนเดี๋ยวเขาจะมีตัวอย่างด้วย so please go on คุณดาวอง Okay, I'm going to show you very quickly on 3 different market situations, and I will let Kun Ek explain one by one. Okay, when the market is not moving, all right, TFX and Tocom market price should be the same. For example, if you look at this, the one at the center, we call this a normal market. So TFX price is on the bid 192.2 and the offering price is 192.3. Tocom will be the same. Okay, they are same. So if you calculate the bid and offer of a spread on the normal market, what you do is you always take the Tocom price, follow my cursor here, 192.2 minus 192.3, you will get a minus 0.1 yen that is on the bid. To calculate the ask price, or we call the offer price, okay, you take the Tocom offer price minus the bid price of TFX, 192.3 minus 192.2, and you will get a plus 0.1 yen. So that means in a normal market, when 2 markets are trading the same price, when you calculate the bid and offer, it should always be a minus 0.1 bid and plus 0.1 bid on the offer. Ek, please. ครับคณะของคุณดาวองอธิบายก่อนเดี๋ยวจะมี3 กรณีนะฮะเอากรณีแรกก่อนคือตรงกลางนะครับตรงกลางก็คือตัว normal market นะครับหรือว่าสภาวะที่มันเป็นปกติฮะเพราะสินค้าเป็นสินค้าเดียวกันอันนี้หลักการนะครับสินค้าเดียวกันราคาจะเทรดที่ไหนราคาต้องเท่ากันนะครับทีนี้ไปดูตัว bid offer นะครับบนหน้าจอจะเห็นเลยนะครับฝั่งนี้นะฮะบนหน้าจอจะเห็นนะครับวิธีในการที่จะคำนวณนะครับว่าตอนนี้สภาวะของตลาดมันเป็นแบบไหนนะฮะให้เอาตัวราคาของโทคอมลบกับทางด้านของตัวราคาของ TFX เสมอนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวข้างล่างนะครับจะเห็นว่าบิดเนี่ย 192.2 เห็นไหมฮะที่เขาไขว้ลูกศรไขว้ออกไปนะครับก็ไปลบกับ 192.3 เหมือนเขาจะฟังออกเลยนะครับเนี่ยเขาลากเส้นตามผมเลยนะฮะแล้วตรงนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพอลบกันปุ๊บมันเท่ากับเท่าไหร่ฮะติดลบ 0.1 เยนแล้วถ้าเป็นตัวฝั่ง ask นะครับหรือว่าตัว offer นะครับทำเหมือนกันนะฮะเอาตัวราคาของโทคอม 192.3 ลบด้วย 192.2 เท่าไหร่ครับ 0.1 เยนอันนี้คือสภาวะปกตินะครับเดี๋ยวไปดูว่าอันไหนที่บอกว่าไม่ปกติแล้วเป็นโอกาสสำหรับพวกเรายังไง so please go on. Yes, the next situation I'm going to show you what is a premium market. All right. When there's a premium market, that means the Tocom market are trading at a higher price than the TFX, which means most of the time Tocom prices will start to move and run up and TFX will follow. That is called a premium market. This is one classic example on the right hand side. What is a premium market? As I mentioned, Tocom is trading higher than TFX. For example, like this. On the TFX price, the bid is still at 192.2 and the offer 192.3, but on the Tocom, the market is already moving higher. The bid is 192.3 and the offer price is 192.5. So under this premium market, how do we calculate the bid and offer or the spread? The same thing, we are using the bid price on the Tocom minus the offer price on the TFX, 192.3 minus 192.3. So the bid price is par, or we call 0.
Then what is the offer price of the spread? The Topcom offer price 192.5 minus the bid price 192.2, all right, and you get a plus 0.3 yen. So in this case, on the premium market, we quote that the bid and the offer price is a par bid and 0.3 yen on the offer. Please. So you would short on this premium market, right? Yes, correct. โอเคสำหรับตัวตลาดฝั่งขวามือของท่านนะฮะคือตลาดพรีเมียมมาร์เก็ตนะครับคำว่าพรีเมียมมาร์เก็ตหลักการวิธีการเนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาราคาของตัวค่อมไปลบกับราคาของตลาดทีเฟกอันนี้ค่อยๆไปนะครับดูที่บิดก่อนจะเห็นว่าถ้าเป็นทางฝั่งของทีเฟกเนี่ยราคาเหมือนเดิมนะฮะถูกไหมฮะเนี่ยทางฝั่งของตัวบิดเนี่ย 192.2 นะครับกับ 192.3 ราคาเหมือนเดิมนะยังไม่ขยับนะแต่ตลาดของโทคอมเป็นไงครับขยับไปก่อนละนะครับตัวอาร์คเนี่ยตัวออฟเฟอร์เนี่ยขึ้นไป 192.5 ในขณะที่ตัวบิดขึ้นไป 192.3 เนี่ยเขาขยับก่อนแล้วถูกไหมฮะซึ่งพอขยับก่อนปุ๊บเราจะรู้ได้ยังไงเอามาลบกันก็ได้นะครับฝั่งบิดก็คือเอา 192.3 ของตลาดโทคอมไปลบไขว้กันนะฮะไปลบไขว้กันกับ 192.3 มันเป็นไงฮะพาคือเท่ากันเป๊ะอันนี้คือฝั่งบิดฝั่งออฟเฟอร์เป็นยังไงฝั่งออฟเฟอร์คือเหมือนกันครับเอาราคาของตัวคอมคือ 192.5 ลบไขว้ลงมานะครับที่ตรงบิดเนี่ย 192.2 เหลือเท่าไหร่ครับบวก 0.3 เยนตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าตลาดพรีเมียมเมื่อกี้ผมก็เลยถามเขาต่อไปว่าแล้วกลยุทธ์ของเขาคืออะไรถ้าเห็นภาพแบบนี้นะครับก็ช็อตเลยนะครับสำหรับตัวสเปรดแล้วก็คุณก็สามารถทำกำไรตรงส่วนต่างได้ถ้าหากว่าตัวสเปรดมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ so please go on Right. So after we show the premium market, now I'm going to show you what is a discount market. Whenever the Topcom market price trades lower than the TFX market, it becomes a discount market. For example, like this. Okay, if you look at this example on the left-hand side, okay, the Topcom market is trading lower. So how to calculate the bid and offer or the spread? So same thing, we take the bid on Topcom 192 minus the offer price of TFX JRF 192.3, and what we get is a minus 0.3 yen on the bid. And the offer is 192.3 minus 192.2, and the selling price of this spread will be plus 0.1. So it's a minus 0.3 bid plus 0.1 yen. Okay, the reason why I want to show you what is a normal market, what's a premium market, what's a discount market. Okay, the solution is this. As I mentioned, in any normal market, TFX and Topcom market should be trading at same price that we call the par. Okay, so whenever you spot a premium market to short, or you spot a discount market to buy below par, you will always make money because in normal condition, the market will always go back to par, whether you sell higher price or you buy lower price. Yes, please. โอเคกรณีที่3นะครับก็เป็นกรณีทางฝั่งซ้ายมือนะฮะก็คือ discount market นะมันจะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราพาไปดูทางฝั่งของพรีเมียมใช่ไหมครับทีนี้จะเห็นว่าทางฝั่งของตลาดทีเฟกราคายังเหมือนเดิมนะถูกไหมฮะตัว bid offer เท่าเดิมเลยนะครับไอ้สีเขียวๆเห็นไหมฮะในขณะที่ถ้าเป็นทางฝั่งของตัวคอมมันมีการเคลื่อนไหวละเคลื่อนไหวคือปรับตัวลดลงมานะครับวิธีในการคำนวณตัว bid offer ของตัว spread เนี่ยทำยังไงเหมือนเดิมนะครับเอาตัวราคาของตัวคอม192นะครับที่เป็นทางฝั่งของ offer เนี่ยไปลบกับทางฝั่งของตัว offer ในบ้านเรานะครับก็คือ 192.3 ออกมาเท่าไหร่ฮะติดลบ 0.3 ในขณะเดียวกันไปดูอีกฝั่งนึงนะครับก็เอาทางฝั่งของตัวที่เป็นทางฝั่งของโทคอม 192.3 นะครับลบด้วยทางฝั่งของบิดของตลาดในบ้านเราคือ 192.2 สุดท้ายออกมาเป็นบวก 0.1 เยนถูกไหมฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันคือตลาด discount นะครับคือเอาโดยหลักการอย่างนี้ก่อนแล้วกันกลับไปที่หลักการเหมือนเดิมเลยนะครับสินค้าเดียวกันราคาต้องเท่ากันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าไอ้ตัวตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดพรีเมียมสมมุติว่ามันเป็นตลาดพรีเมียมนะครับเราก็อาจจะต้องมีการช็อตลงมาเพื่อให้มันได้เท่ากับตัวราคาปกตินะครับที่เขาใช้คำว่า normal market นะครับหรืออีกกรณีนะครับถ้ามันเป็นตัว discount อันนี้คือพาเนาะอันนี้คือพาแบบ normal market นะครับถ้าสมมติว่าไปลบดูแล้วอย่างเงี้ยมันเป็น discount เนี่ย discount คือต่ำกว่านี้ใช่ไหมครับเราใช้กลยุทธ์ในการลองเพื่อคาดหวังว่าตัวสเปรดมันจะกลับขึ้นมา
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เสมอนี่คือหลักการแล้วก็สามารถทำกำไรได้โดยทันทีเลยนะครับอันนี้คือเป็นในเรื่องของตัวหลักการนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีตัวอย่างของจริงให้ดูนะครับว่าลักษณะของการเทรดแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ so please go on lot spread, okay, at 0.3 yen, and I sold 40 lots at 0.2 yen, okay, in TFX Japan Rubber Futures, all right. This is the result that what I will get at the end, okay. So when I buy back the 10 lots and sell back the 50 lots in TFX at par, when I say at par, that means what? When I unwind the spread, okay, when both bid and offer is at 0. Okay, what I will get is I will earn a profit of 3 yen plus 8 yen, a total 11 yen, okay, times 300 baht. Because you know why? When I lock in the spread earlier, there is a differential of the price. When I actually unwind in par, I actually made the difference because I was selling at premium. Remember? I was selling at premium. Okay, so the idea is always sell at premium or buy at discount. When the market goes back to par and you unwind, you will always be able to make a profit. So this is a very classic profit that I make a 3 and 8 yen times 300 baht, which is 3,300 baht. Okay, but if I unwind at a negative spread, my profit will be more than 3,300 yen. Sorry, 300. My profit will be more than 3,300 bahts. So it all depends on how good is your trader, how experienced for you to lock into spread and unwind. Please. โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ผมว่าน่าสนใจมากแล้วก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่หลายคนน่าจะเจอนะครับสมมุตินะครับเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับว่าทางด้านของคุณดาวองนะครับชื่อของเขาคือ DAR นะครับคือดาวองนะครับสมมุติว่าเขามีการกดออเดอร์ลงไปนะครับว่าอยากจะขายในตลาดโทคอมนะครับ10 ล็อต 10 สัญญานะครับที่ราคา186 เยนนะครับปรากฏว่าตลาดมันดันปรับตัวสูงขึ้นไปเพราะเวลาที่เขาขายนะครับหรือว่าเวลาที่เขาเปิดช็อตโพซิชันอะไรก็ตามเนี่ยเขาคาดหวังว่าตัวราคามันจะลงใช่ไหมครับเพื่อจะกินกำไรส่วนต่างตรงนี้เนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าตัวตลาดเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นใจแบบนั้นครับเราคาดหวังให้มันลงอย่างนี้นะแต่มันดันปรับตัวสูงขึ้นไปนะครับแล้วเวลาในชีวิตจริงเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเร็วและขึ้นแรงมากๆถูกไหมครับเพราะมันมีความผันผวนนะครับพอมันขึ้นแรงปุ๊บโอ้โหเป็นไงฮะในชีวิตจริงของเราก็ตื่นเต้นตกใจเอาไงดีนะครับสิ่งที่ทางด้านของคุณดาวองบอกอย่างนี้ครับคือเราอย่าไปขาตายนะฮะในเมื่อเรามีกลยุทธ์ในเรื่องของการที่จะสามารถเทรดสำหรับตัวตลาดฟิวเจอร์ในบ้านเราได้ด้วยแล้วครับมันกำหนดกลยุทธ์ในการ hedge ได้นะครับหลายคนขาตายไปเผลอไปอีกทีในเราขาดทุนเละเทะเลยใช่ไหมครับสิ่งที่ทางด้านของคุณดาวองทำก็คือว่าซื้อครับเมื่อกี้เราขายในตลาดโทคอมถูกไหมฮะแล้วเราไปซื้อนะครับ10 ล็อตที่ราคา 185.7 อีก40 ล็อตนะครับก็คือที่ราคา 185.8ทำไมมันต้อง10กับ40มันรวมกัน50ใช่ไหมครับอันนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นนะว่าขนาดไซส์ของตลาดโทคอมเนี่ย1สัญญาใหญ่กว่าตลาดในบ้านเราใหญ่กว่าสัญญาในบ้านเราเนี่ย5เท่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการอยากจะ hedge ใน position ที่เท่ากันก็ในเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมบอกว่ามีการขายในตลาดโทคอมไปสมมุตินะครับขายตลาดโทคอมไป10สัญญาเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ hedgeตลาดในบ้านเรานะครับที่จะซื้อคืนเนี่ยฮะในตลาดในบ้านเราต้องซื้อเท่าไหร่ครับ5เท่าถูกไหมฮะก็คือ50สัญญานี่คือที่มานะครับทีนี้มาดูตัวสเปรดกันนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับสิ่งที่คุณดาวบองทำก็คือว่ามันเปรียบเสมือนกับการ hedge นะครับเป็นการ hedge เพื่อกินกำไรตัวสเปรดตรงนี้ถามว่ากินกำไรยังไงนะครับเมื่อกี้ต้นทุนในการขายในตลาดโทคอมคือ186แล้วสำหรับตัวต้นทุนที่มา hedge ในบ้านเรานะครับ10 ล็อตเนี่ยต้นทุนคือ 185.7ลบกันเหลือเท่าไหร่ฮะ 0.3 เห็นไหมครับที่เขาเขียนเอาไว้ he sold 10 lot spread นะครับที่บอกว่าเป็น plus 0.3 yen เนี่ยนะครับคือกำไรตรงนี้เนี่ยไอตัว spread ตรงนี้นะครับอยู่ที่ 0.3 นะครับเขาขายตัว spread ตรงนี้นะครับแล้วอีกที่เหลือนะครับ40 lot เนี่ยนะฮะ40สัญญาเนี่ยนะครับต้นทุนคือ 185.8 เอาไปลบกับต้นทุนเมื่อกี้คือ186ใช่ไหมฮะก็คือ 0.2 นั่นเองวิธีการคำนวณกำไรทำยังไงครับสมมติว่าไอตัวกรณีที่1ก่อนนะครับขายได้ตรงพาเป๊ะเลยกำไรคือยังไงก็คือคิดคำนวณอย่างนี้นะครับเอา3เยนนะครับก็คือเพราะว่าเมื่อกี้มันคือ 0.3 เยนใช่ไหมครับคูณกับ10สัญญาก็คือ3นะครับก็คือ3นะอันนี้ค่อยๆไปตามผมนะครับแล้วไอ้40 ล็อตที่เหลือเนี่ยนะครับ40คูณกับตัวกำไรคือ 0.2
อันนี้ตามทันไหมฮะคูณกันไปเท่ากับ8เอามาบวกกันนะครับก็คือ11แล้วตัว multiplier มันคือ300 บาทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคูณเข้าไปมันก็คือ 3,300 บาทนั่นเองอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตามทันกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจจะค่อยๆไปไล่ดูอีกทีนึงเข้าไปดูคลิปย้อนหลังอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ว่าหลักการคำนวณมันประมาณนี้เลยแต่ถ้าสมมติว่าเก๋ามากเป็นนักลงทุนที่เก่งมากๆนะครับสามารถอันวายปิดโพซิชันตอนที่ไอตัวสเปรดเนี่ยพลิกกลับไปติดลบละกำไรเพิ่มมากขึ้นนะอาจจะมากกว่า 3,300 บาทก็ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของนักลงทุนหรือว่าคณะของ IC แต่ละท่านด้วยนะครับตรงนี้ต้องอาศัยประสบการณ์เยอะมากๆนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากชี้ให้เห็นก็คือว่ากลยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การเก็งกำไรนะครับเพียงขาขึ้นหรือขาลงเท่านั้นนะแต่ถ้าหากว่าเราผิดทางเรายังสามารถใช้กลยุทธ์ในการ hedge ระหว่าง2ตลาดแล้วก็มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นกำไรได้ด้วยนะอันนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก please go on Okay, so we are coming to the last slide for today, the outlook for rubber market. Okay, if you take a look at this chart, this is a Tocom RSS3 chart, but it will be exactly the same when you trade the TFX, the GRF, all right, because both market runs together in the same price and they are also traded and denominated in yen. So if you want to trade the spread, always remember you sell premium or you buy discount. At the end of the day, the market will always come back to par. So I'm going to show you exactly on the outlook of this market. Okay, this is a week chart of Tocom RSS3 and it was derived since 2016 here, all right, for a while. And what we see here is the top here is about 260 yen, if I remember correctly. Okay, so from this chart itself, okay, it's a week chart. There's a strong resistance at 210 yen, which we are very close to it now. I think today we are trading in the range of about 200 yen per kg. Okay, that is on the Tocom RSS3 market. So falling back below the EMA 200. Okay, if you actually do your own study, you can create this EMA 200 line. EMA stands for exponential moving average. All right, I repeat, exponential moving average, 200 days closing. So whenever the market price trade above EMA 200, it shows a bullish trend is building up. But if the price drop back below EMA 200, that means it may turn back into a bearish trend. So currently we are above EMA 200. So where is the market price going up now? It is somewhere going to trade above EMA 200, which is 190 yen up to 210 yen. But if you look at 210, there's a triple top 1, 2, 3, okay, or even on the backward here, okay, sometime in 2018. So 210 yen is a very strong resistance. On the downside, 190 yen is a very strong support. So what we actually feel is that in the next 1 or 2 months or even until this year end, we are going to see Tocom rubber trading between 190 yen up to 210 yen. Exactly where it will go into, I think we'll see a new trend in January. And how do you actually gauge, okay, a market breaking up a new trend or breaking down a new trend? Then you have to go into a 4-hour chart to look for it. Yes, โอเคนะครับสำหรับหัวข้อที่5ที่คุยกันคือ outlook ละนะครับแนวโน้มของราคายางเป็นยังไงอันเนี้ยคณะของคุณดาวองเนี่ยเก็บข้อมูลมาให้เลยนะครับตั้งแต่นู่นเลยฮะปี2016จนถึงปัจจุบันคือปกติไอ้พวกสินค้าโภคภัณฑ์มันจะเป็นไซเคิลใช่ไหมฮะเวลาขึ้นทีก็ขึ้นยาวเวลาลงทีก็ลงยาวนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องเก็บข้อมูลยาวๆหน่อยนะครับ4ปีล่าสุดเป็นยังไงฮะคือจะเห็นว่าราคายางเนี่ยมันเคยขึ้นไปสูงสุดนะครับในช่วงนู่นนะฮะแถวๆนู้นถ้าดูจากกราฟนะครับอันนี้เป็นกราฟรายสัปดาห์อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นกราฟรายสัปดาห์ของตัวราคายางนะครับเราก็สามารถดูไปล้อๆกันไปได้เลยนะครับเพราะว่าการที่เราอยากจะเทรดตลาดตัว GIF นะครับในบ้านเราเนี่ยก็ต้องดูตลาดโทคอมด้วยใช่ไหมฮะดังนั้นตัวราคาตรงนี้เนี่ยในชาร์ตเราเห็นว่าบางช่วงโดยเฉพาะประมาณสักปี2017ราคายางพุ่งขึ้นไปเลยนะฮะอยู่ในโซนประมาณสัก260เยนต่อกิโลนะครับคร่าวๆบวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วตัวที่เป็นตัวแนวต้านที่สำคัญมากๆเลยเห็นไหมไอตัวที่ขีดเส้นแล้วมีเขียนว่า resistance ตัว R เนี่ย210เยนคือทำไมบอกว่าตรงนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆก็ดูสิฮะดูจากกราฟจะเห็นเลยนะครับว่ามันขึ้นไปชนตั้งกี่รอบเนี่ยคือถ้าสมมติเอาแค่รอบใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่ามันชนประมาณ3รอบเป็น triple top เลยนะครับแต่
ถ้าย้อนกลับไปอีกประมาณเนี่ยปีก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่าจริงๆมันชนประมาณ 4-5 รอบชนแล้วไม่ผ่านอาจจะมีฉลับขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ปรับตัวลดลงมานะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแนวต้านมันสำคัญมากๆถ้าผ่านได้ไปยาวเลยใช่ไหมฮะถ้าผ่านไม่ได้นะครับมันก็จะปรับตัวลดลงมาเพราะว่าโอ้โหมันชนน่ะคนติดดอยตรงนั้นน่ะเยอะมากในอดีตที่ผ่านมาถูกไหมฮะทีนี้อีกหนึ่งจุดที่เขาวางเอาไว้ก็คือตัวเส้น EMA 200 วันค่าเฉลี่ยของตัวราคา200วันนะครับที่เป็นเส้นโค้งๆลงมาเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเขามองเป็นตัวที่จะบอกเลยนะครับว่าทิศทางของตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับซึ่งถ้าหากว่าตัวราคาในกระดานเนี่ยนะครับสูงกว่า EMA ค่าเฉลี่ย200วันเขาจะมองว่านี่คือตลาดขาขึ้นก็มองอย่างนี้ได้นะครับและยิ่งตรงเนี้ยมันเป็นกราฟแบบรายสัปดาห์ด้วยนะครับไอ้ตัวน้ำหนักตัวนี้จะสูงมากถ้าหากว่าตัวราคาในกระดานเนี่ยนะครับปรับตัวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันตลาดเป็นไงครับเป็นภาวะตลาดหมีหรือว่าตลาดขาลงนั่นเองมันจะช่วยในแง่ของการกำหนดในเรื่องของแผนกลยุทธ์ในการลงทุนของเราแล้วก็คุณลูกค้าได้นะครับทีนี้สิ่งที่เขามองก็คือว่าในเมื่อตอนนี้ราคากระดานเนี่ยเห็นไหมฮะฝั่งขวามือเนี่ยมันขึ้นมาจ่อๆละคือ1คือมันยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้แล้วก็พอจะอุ่นใจได้นะว่าอย่างนี้มีโอกาสเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะแต่มันกำลังจ่อตรงเส้นตัวที่เป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆคือ210เยนต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นมันตรงแก็บตรงนี้เนี่ยนะฮะมันยังลุ้นกันอยู่จะผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละนะครับถ้าเป็นนักลงทุนใจเย็นผมว่ารอได้นะครับก็ดูกันไปก่อนนะครับในช่วง 1-2 เดือนนี้จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวต่อที่สำคัญมากๆแต่ดาวไซด์ที่เขาขีดเส้นเอาไว้นะครับขีดเส้นเอาไว้เลยก็คือ EMA 200เมื่อกี้ที่ว่าตัวราคาปัจจุบันอยู่ประมาณสัก190เศษนั้นจริงๆดาวไซด์เนี่ยถือว่าถ้าสมมติเราจะวาง stop loss ไว้เนี่ยนะครับตัวนี้เราวางได้สบายใจมากๆนะครับอาจจะยึดตามสไตล์ของเขาเลยนะครับแล้วก็ไปดูแนวต้านอีกทีหนึ่งว่าทะลุหรือเปล่านะไอตัว210นะครับแต่ถ้าสมมติดูเทรนในภาพใหญ่ออกแล้วอย่าเพิ่งเข้านะวิธีที่จะเข้าของเขาเนี่ยนะครับให้ไปดูไทม์เฟรมที่เล็กลงมาหน่อยเช่นทางด้านของไทม์เฟรม1วันรายวันและราย4ชั่วโมงตามกราฟิกที่อยู่บนหน้าจอเลยนะครับตอนนั้นก็จะเป็นการกำหนดจุดในการเข้าหรือว่าการออกได้แต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่าดูทางฝั่งของกำไรอย่างเดียวนะดูทางฝั่งของโอกาสในการขาดทุนด้วยนะครับ so please go on คุณดาวอง Yes, sure. Okay, this is the last slide of the presentation. First of all, I want to show you how to use a 4-hour chart to find an entry, all right? But you have to stay back for the next Q&A session. So you have to stay back until the end, and we shall answer all your questions, and I will explain to you how to find a good entry. But last but not least, I believe that I have found the best translator and moderator in the whole of Thailand today. Thank you, Kunit. Oh, thank you very much. Thank you for your kindness. Okay, all right. ในช่วงท้ายๆนะครับในช่วง Q&A ที่จะมีการถามคำถามตอบคำถามกันเนี่ยนะครับทางคุณดาวองบอกว่าท่านไหนที่อยู่ต่อนะคุณดาวองจะโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่าวิธีการหาจุดเข้าจุดออกโดยใช้กราฟเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกนะครับว่าโอเคภาพใหญ่เอาให้เห็นก่อนนะว่าเทรนเป็นขาขึ้นหรือขาลงแต่จุดที่จะเข้าให้มองไทม์เฟรมเล็กลงนะครับก็คือราย4ชั่วโมงซึ่งเดี๋ยวคุณดาวองเนี่ยจะมาสอนเทคนิคในการดูด้วยนะครับแต่ขอเก็บเอาไว้ในช่วง Q&A เพราะฉะนั้นต้องอยู่กับเรายาวๆเลยนะครับก็จะเป็นทริคในเรื่องของการเทรดด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากคนไหนที่มีคำถามอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับ Well, thank you very much for the first session today. All right. Thank you very much. Thank you, everybody. ขอบคุณครับนะครับคุณดาวองก็ไลฟ์สดๆมาจากทางด้านของประเทศสิงคโปร์เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวสำหรับท่านไหนที่มีคำถามอะไรเนี่ยนะครับก็ยังสามารถส่งเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางด้านของคุณดาวองก็พร้อมที่จะตอบคำถามให้กับทางด้านของแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็เข้าสู่ในช่วงท้ายของเซสชั่นแรกสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะพิมพ์ก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้นะครับวิทยากรก็พร้อมที่จะตอบคำถามในทุกๆคำถามเลยนะครับขอบคุณมากสำหรับเซสชั่นแรกครับสวัสดีครับ